สภาวะการแยกรูปนามอันเกิดจากการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ลึกแต่เข้าใจได้หากค่อยๆฟังด้วยใจที่เปิดกว้างนั่นคือสภาวะการแยกรูปนามซึ่งเป็นผลอันเกิดจากการปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหลายคนอาจสงสัยว่ารูปนามคืออะไรและทำไมเราต้องแยกรูปนามในคำสอนของพระพุทธองค์ชีวิตนี้ไม่ได้มีตัวเราอย่างที่เราคิดแต่ประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่ารูปและนามรูปคือส่วนที่เป็นร่างกายวัตถุสิ่งที่จับต้องได้เช่นผมขนเล็บฟันหนังกล้ามเนื้อกระดูกรวมถึงลมหายใจเข้าออกความร้อนความเย็นส่วนนามคือส่วนที่เป็นจิตใจความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆความจำความคิดความปรุงแต่งการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อเรายังไม่ปฏิบัติธรรมเราจะรู้สึกว่าฉันโกรธฉันทุกข์ฉันปวดแต่เมื่อเราปฏิบัติธรรมด้วยการฝึกสติไปเรื่อยๆสิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้นคือการเห็นว่าไม่ใช่ฉันปวดแต่เป็นความปวดเกิดขึ้นที่กายไม่ใช่ฉันโกรธแต่เป็นความโกรธเกิดขึ้นในจิตนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการแยกรูปนามยกตัวอย่างให้ง่ายเวลานั่งสมาธิไปสักพักแล้วเกิดอาการปวดขาก่อนปฏิบัติเราจะรีบขยับเพราะคิดว่าเราทนไม่ได้แต่ถ้ามีสติเราจะเริ่มสังเกตว่าอาการปวดเป็นเพียงสัญญาณทางกายมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และค่อยๆเปลี่ยนแปลงในขณะเดียวกันใจของเราก็มีอาการอีกแบบหนึ่งคือความรำคาญความไม่ชอบความอยากให้หายเมื่อเห็นชัดแบบนี้เราจะเริ่มเข้าใจว่าความปวดเป็นรูปความไม่ชอบเป็นนามสองสิ่งนี้ทำงานร่วมกันแต่ไม่ใช่ตัวเราเมื่อเห็นบ่อยๆใจจะเริ่มถอยออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูไม่จมเข้าไปเป็นผู้แบกรับในพระสูตรหลายแห่งโดยเฉพาะในหมวดแห่งสติปัฏฐานพระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี่คือวิธีฝึกให้เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเมื่อการแยกรูปนามชัดขึ้นสิ่งที่ตามมาคือปัญญาเราจะเริ่มเห็นไตรลักษณ์เห็นว่ารูปไม่เที่ยงเห็นว่านามไม่เที่ยงความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงแม้แต่ความคิดที่เราภูมิใจนักหนาพอผ่านไปไม่กี่นาทีก็เปลี่ยนไปแล้วเมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยๆใจจะค่อยๆคลายการยึดถือการแยกรูปนามจึงไม่ใช่เรื่องทฤษฎีแต่เป็นประสบการณ์ตรงของผู้ปฏิบัติบางคนเล่าว่าวันหนึ่งขณะเดินจงกรมทันใดนั้นเกิดความรู้สึกเหมือนตัวเราหายไปเหลือเพียงการก้าวเท้าเหลือเพียงความรู้สึกเคลื่อนไหวเหลือเพียงการรู้ไม่มีเจ้าของนี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่เป็นผลจากการฝึกสติอย่างต่อเนื่องและนี่เองที่ทำให้ความทุกข์ลดลงอย่างน่าอัศจรรย์เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตไม่ได้มาจากเหตุการณ์แต่มาจากการยึดว่านี่คือฉันนี่คือของฉันเมื่อรูปก็คือรูปนามก็คือนามใจจะเบาขึ้นลองคิดดูนะครับถ้าวันนี้มีใครตำหนิเราก่อนปฏิบัติเราจะรู้สึกว่าเขาว่าเราแต่เมื่อแยกรูปนามได้จะเห็นว่าเสียงมากระทบหูเป็นรูปความหมายที่เกิดขึ้นเป็นนามความไม่พอใจก็เป็นนามอีกชั้นหนึ่งทุกอย่างเป็นกระบวนการไม่มีตัวตนถาวรที่ถูกทำร้ายเมื่อเห็นเช่นนี้ความโกรธจะเบาบางใจจะมีพื้นที่ให้เมตตานี่คืออิสรภาพภายในแต่สภาวะเช่นนี้จะไม่เกิดจากการฟังเพียงอย่างเดียวต้องอาศัยการลงมือปฏิบัติเริ่มต้นง่ายๆฝึกรู้ลมหายใจรู้กายขณะเดินรู้เวทนาเมื่อเกิดสุขหรือทุกข์ไม่ต้องไปแสวงหาประสบการณ์พิเศษเพียงรู้สิ่งที่กำลังปรากฏตรงหน้าทำทุกวันแม้วันละ10 ถึง 15 นาทีวันหนึ่ง
ท่านจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยทุกข์ง่ายจะกลายเป็นคนที่มีช่องว่างก่อนตอบสนองจากคนที่ยึดมั่นในอารมณ์จะกลายเป็นคนมองอารมณ์เหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้าและเมื่อปัญญาเจริญเต็มที่การแยกรูปนามจะนำไปสู่การเห็นความจริงขั้นลึกว่าไม่มีตัวตนถาวรที่ควรยึดถือนี่คือหนทางแห่งความพ้นทุกข์ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและเมตตาถ่ายทอดไว้คำถามคือวันนี้เราจะเริ่มก้าวแรกได้หรือยังเพราะธรรมะไม่ใช่เรื่องของอดีตไม่ใช่เรื่องของตำราแต่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ในกายและใจของเราเองขอให้ทุกท่านลองให้โอกาสตัวเองลองสังเกตลองรู้ลองวางแล้วท่านจะค้นพบว่าความสงบที่ตามหาไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลแต่อยู่ในความเข้าใจรูปและนามตามความเป็นจริงขออนุโมทนาในความตั้งใจของทุกท่านเจริญในธรรมทุกท่านครับสาธุ